อืมอืมบ้านปะอืมอืมอยู่บ้านเด้อเจ้าบ้านปะเจ้าบ้านอ่ะอันอยู่มาย่าย่าเจ้าบ้านเจ้าบ้านไปไปกลับบ้านปะอืมกลับบ้านอุ้ยอุ้ยกลับบ้านน่ะอืม